เดี๋ยวสิสวัสดีค่ะแนะนำชื่อก่อนว่าชื่ออะไรชื่อน้องลินค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะเด็กดีครูจาวดินคงคอยค่ะชื่อเล่นชื่อน้องชื่อเล่นชื่อน้องลินค่ะเป็นลูกพ่อชื่อลูกพ่อพ่ออะไรคะพ่อชิมพ่อชินแม่อะไรคะแม่แตนแม่แตนวันนี้หนูจะมาท่องภาษาอังกฤษค่ะเร็วชื่อเอเอเอยูเป็นบาลานเอเอแต่เดไปยูลูกเป็นหัวฉันสรุปแล้วคือไม่รู้เรื่องสักอันอันนั้นคืออะไรคะนั่นคืออะไรคะนั่นคือประตู ไม่ใช่ค่ะได้เป็นสัตว์อะไรคะวัวเร็วหันมานี่สิวัววัวภาษาอังกฤษข้าวภาษาอังกฤษข้าวควายวัวควายวัวควายควายเร็วควายก่อนควายควายbuffalo buffalo ท่องใหม่สิยูเป็นบาลานเอเอแต่เดไปยูลูกเป็นหัวฉันโอ้ย